เงินสำรองฉุกเฉินหรือเงินฉุกเฉินเวลาได้ยินคำนี้แล้วนึกถึงห้องฉุกเฉินไหมคะอุปมาเหมือนตอนที่เราประสบอุบัติเหตุแล้วต้องถูกส่งตัวไปแผนกฉุกเฉินก่อนนั่นแหละค่ะซึ่งในชีวิตจริงๆเราไม่มีทางรู้ล่วงหน้าเลยว่าวันนี้หรือวันใดในอนาคตเราอาจจะประสบเหตุหรือเจ็บป่วยเช่นปวดท้องอย่างรุนแรงในตอนกลางคืนต้องไปโรงพยาบาลแล้วโดยติดต่อแผนกฉุกเฉินก่อนเป็นอันดับแรกการเงินก็เช่นกันค่ะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าวันหนึ่งเราอาจต้องนำเงินก้อนหนึ่งที่เราเก็บเอาไว้อย่างเงียบๆออกมาใช้อย่างเร่งด่วนและทันท่วงทีเพื่อที่อาการเจ็บป่วยหรือสิ่งที่เราเผชิญอยู่จะไม่บานปลายเป็นปัญหาใหญ่เกินกว่าที่ควรจะเป็นทำไมคนวัยทำงานถึงต้องมีการกันเงินส่วนหนึ่งออกไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินด้วยมีนัยสำคัญอะไรที่บอกเราว่านอกจากทำงานแบ่งเงินสำหรับใช้จ่ายและลงทุนแล้วคนวัยทำงานยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆทางการเงินที่ควรตระหนักถึงเอาไว้ด้วยใช่หรือไม่การมีเงินสำรองฉุกเฉินก็เหมือนคุณมีทางออกฉุกเฉินส่วนตัวเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลาเป็นการซื้อทางเลือกให้กับตัวเองค่ะช่วยให้รอดจากเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ก่อนเช่นตัวเราหรือผู้ใหญ่ในครอบครัวเกิดเจ็บป่วยโดยที่ไม่ได้มีสัญญาณบอกล่วงหน้าหรือกรณีทรัพย์สินเช่นบ้านที่เราพักอาศัยเกิดอยู่ในพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวหรืออุทกภัยแล้วได้รับความเสียหายต้องซ่อมแซมบ้านปัญหาที่ต้องใช้เงินจำนวนมากและเร่งด่วนเช่นนี้อาจนำไปสู่ปัญหาทางการเงินที่ยุ่งยากมากขึ้นใช้เวลาแก้ไขนานขึ้นแบบที่เราเองก็คิดไม่ถึงเช่นกันคือการเป็นหนี้หากมีปัญหาทางการเงินอื่นเพิ่มขึ้นด้วยอาจนำไปสู่ปัญหาวงจรหนี้แบบงูกินหางและบานปลายเป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตซึ่งโดยทั่วไปเราควรมีเงินสำรองเผื่อเอาไว้ 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายรายเดือนที่เรามีอยู่เพื่ออะไรหรอคะเพื่อว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ตามที่ยกตัวอย่างข้างต้นหรือเราเกิดตกงานระหว่างรองานหรือหางานใหม่เรายังมีเงินสำรองไว้สำหรับค่าใช้จ่ายอย่างน้อยก็ 3-6 เดือนทำให้เราไม่ต้องกังวลหรือเครียดมากจนเกินไปซึ่งสำหรับคนที่เห็นความสำคัญและต้องการมีเงินสำรองฉุกเฉินเรามีบันได5ขั้นที่จะพาคุณไปถึงจุดนั้นได้สำเร็จแบบที่ไม่ยากจนเกินไปค่ะ 1. เริ่มจากตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเงินสำรองฉุกเฉินก้อนแรกของคุณคือเท่าไหร่ก้อนแรกนะคะยังไม่ต้องคิดถึง3หรือ6เดือนสำหรับก้อนแรกเอาเป็นไซส์เล็กก่อนเช่น1เดือนของค่าใช้จ่ายรายเดือนที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันอย่างถ้าคุณมีค่าใช้จ่ายรายเดือนอยู่ที่ 20,000 บาทเงินสำรองฉุกเฉินก้อนแรกของคุณก็คือ 20,000 บาทค่ะ 2. ตัดรายจ่ายที่ไม่กระทบกับการดำเนินชีวิตในปัจจุบันออกไปเป็นการชั่วคราวเช่น3เดือนรายจ่ายที่ตัดได้เช่นอะไรบ้างอย่างค่าสมาชิกรายเดือนสตรีมมิ่งต่างๆที่คุณไม่ค่อยได้ดูหรือสมาชิกฟิตเนสที่คุณแทบไม่ได้ไปเลยใน3เดือนที่ผ่านมาเพื่อนำค่าสมาชิกมาสะสมเป็นเงินสำรองฉุกเฉินก้อนแรกนะคะหรือเลื่อนการเดินทางท่องเที่ยวและกิจกรรมสันทนาการที่มีค่าใช้จ่ายออกไปก่อนรวมถึงลดการทานข้าวนอกบ้านอย่างน้อยเดือนละ3ครั้งเพื่อนำเงินที่เคยใช้ไปกับเรื่องดังกล่าวมาสะสมเป็นเงินสำรองฉุกเฉินแทนและตั้งกฎเหล็กกับตนเองว่าใน3เดือนนับจากนี้จะไม่ซื้อกระเป๋าเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าใหม่รวมถึงของใช้ที่ไม่จำเป็นอื่นๆโดยเด็ดขาดเพื่อนำเงินไปออมในเงินสำรองฉุกเฉินก้อนแรกได้สำเร็จเร็วขึ้นนะคะนอกจากจะไม่ซื้อเพิ่มแล้วบางทีเราอาจจะมีของใช้ที่ไม่ได้ใช้แล้วอะค่ะสามารถนำมาขายเป็นสินค้ามือสองผ่านช่องทางออนไลน์หรือตลาดสินค้ามือสองเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินสดทำให้เราสามารถออมเงินสำรองฉุกเฉินได้สำเร็จเร็วขึ้นนะคะถ้าทั้งหมดนี้คุณประหยัดได้ประมาณเดือนละ 3,000 บาทภายในเวลา6เดือนกว่าๆคุณก็จะออมเงินสำรองฉุกเฉินก้อนแรกได้สำเร็จหรือบางท่านอาจจะประหยัดหรือออมได้มากกว่านั้นอาจใช้เวลาเร็วขึ้นเช่นภายใน 4-5 เดือนก็ออมเงินสำรองฉุกเฉินก้อนแรกได้สำเร็จแล้วนะคะ 3. ตั้งรายการโอนเงินแบบอัตโนมัติเช่นตั้งแบบรายเดือนให้โอนเงินทุกวันที่26หรือ30ของเดือนจากบัญชีที่รับเงินเดือนหรือรายได้ไปยังบัญชีที่เราเปิดเอาไว้แยกต่างหากสำหรับการออมเงินสำรองฉุกเฉินโดยเฉพาะเพราะถ้าไม่ทำแบบนี้เราจะรอให้เหลือจากค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนแล้วค่อยไปออมเป็นเงินสำรองฉุกเฉินมีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากที่จะทำได้สำเร็จนะคะ 4. นำเงินที่เรากันเอาไว้แล้วว่าจะเป็นเงินสำรองฉุกเฉินฝากในบัญชีที่ให้ผลตอบแทน
มากกว่าบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปหรืออาจจะเลือกฝากโดยการซื้อหน่วยลงทุนกองทุนตลาดเงินก็ได้นะคะเพราะว่าให้ผลตอบแทนสูงกว่าบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปผลตอบแทนไม่ต้องเสียภาษีแล้วก็เวลาเปลี่ยนเป็นเงินสดอะค่ะสามารถทำได้เร็วคือรอ1 วันทำการหลังจากขายคืนและ 5. กำหนดหรือทำข้อตกลงกับตัวเองให้ชัดเจนว่าเงินสำรองฉุกเฉินนี้เพื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินจริงๆจะนำมาใช้ก็ต่อเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบที่ 1. เราไม่คาดคิดมาก่อน 2. จำเป็นและ 3. เร่งด่วนเท่านั้นนะคะสรุปการมีเงินสำรองฉุกเฉินจึงเป็นเรื่องสำคัญมากแบบที่เราจะละเลยหรือเพิกเฉยไม่ได้เลยเพราะว่า 1. เป็นการป้องกันปัญหาหนี้สินระยะยาวหากคุณไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินแล้วจำเป็นต้องใช้จ่ายด้วยเงินจำนวนมากมีแนวโน้มสูงมากค่ะที่คุณจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือกู้สินเชื่อส่วนบุคคลแล้วค่อยมาผ่อนชำระในภายหลังซึ่งวิธีนี้จะทำให้เสียดอกเบี้ยในอัตราที่สูงมากและต้องใช้เวลานานบางทีอาจจะเป็นหลักปีกว่าจะจ่ายคืนเงินก้อนนั้นได้ครบนะคะ 2. เป็นเกราะป้องกันหากคุณตกงานกระทันหันคุณยังมีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย 3-6 เดือนสำหรับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในระหว่างที่คุณหางานใหม่นะคะ 3. ช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างผ่อนคลายมากกว่ามีสภาวะทางอารมณ์ที่ดีรับมือกับความกดดันต่างๆได้ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคุณที่ต้องเผชิญสถานการณ์ต่างๆโดยไม่ได้มีเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้นะคะและ 4. ป้องกันการเสียโอกาสทางการลงทุนยกตัวอย่างหากคุณต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล 100,000 บาทในขณะที่คุณไม่ได้มีเงินสดสำรองเอาไว้เลยคุณอาจจะเลือกขายทรัพย์สินเช่นหุ้นในขณะที่ราคาหุ้นยังต่ำอยู่การที่ต้องเลือกขายหุ้นในสภาวะแบบนี้ทำให้คุณเสียโอกาสที่จะได้กำไรจากการลงทุนไปนะคะเราคงเห็นภาพกันแล้วนะคะว่าเงินสำรองฉุกเฉินคือกันชนที่ช่วยป้องกันอันตรายหรือช่วยลดผลกระทบจากสถานการณ์ที่ยุ่งยากในชีวิตทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตในรูปแบบปกติต่อไปโดยไม่เสียศูนย์แบบที่กู้ตัวเองกลับมาไม่ได้ดังตัวอย่างที่เราเห็นจากข่าวในสื่อต่างๆกันมาแล้วนะคะจุดเริ่มต้นก็มาจากปัญหาการเงินเฉพาะหน้าบางปัญหาแล้วก็ลามไปเรื่อยๆจนเป็นปัญหาใหญ่กลายเป็นข่าวให้เราได้เรียนรู้ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ไม่ได้เตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนนะคะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมตั้งเป้าหมายที่สำคัญให้กับตัวเองคือการมีเงินสำรองฉุกเฉินก้อนแรกในชีวิตกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ